กายานุปัสสนาสติปัฏฐานในหมวดสัมปชัญญะบัพเป็นหมวดที่ช่วยให้เรารู้สึกตัวรู้ทันและเห็นความจริงของกายใจแบบง่ายๆแต่ลึกซึ้งที่สุดสัมปชัญญะคือสิ่งที่เราฝึกได้ทุกที่ทุกเวลาสัมปชัญญะคืออะไรในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสถึงสัมปชัญญะว่าเป็นความรู้ตัวทั่วพร้อมเป็นความเข้าใจที่กำลังเกิดขึ้นปัจจุบันขณะนี้ตรงนี้ตอนนี้ไม่ใช่การคิดหรือท่องจำแต่เป็นการเห็นจริงพูดง่ายๆคือรู้ว่าเรากำลังทำอะไรทำไมทำอย่างไรและทำด้วยจิตแบบไหนนี่คือหัวใจของการมีสติแบบสมบูรณ์ทำไมสัมปชัญญะจึงสำคัญเพราะในชีวิตประจำวันของเราเต็มไปด้วยความเผลอคิดเผลอทำเผลอพูดเผลอหลงอารมณ์ความทุกข์จำนวนมากไม่ได้เกิดเพราะสถานการณ์แต่เกิดเพราะเราไม่รู้ทันใจของเราเองสัมปชัญญะจึงเป็นเครื่องมือที่คอยเตือนให้เรากลับมารู้ตัวก่อนที่ความคิดและอารมณ์จะพาเราไหลไปไกลเมื่อมีสัมปชัญญะเราจะไม่ถูกอารมณ์โกรธพาไปไม่ถูกความฟุ้งซ่านดึงไปไม่ถูกความเครียดลากไปแต่จะมีพื้นที่เล็กๆในใจที่เราสามารถหยุดและเลือกการตอบสนองได้วิธีปฏิบัติสัมปชัญญะผ่านอานาปานสติขั้นที่ 1รู้ลมหายใจอย่างธรรมชาติไม่ต้องทำให้ลมยาวไม่ต้องทำให้ลมสั้นแค่รู้ว่าตอนนี้หายใจเข้าตอนนี้หายใจออกคือการรู้ตัวพื้นฐานที่สุดขั้นที่ 2เพิ่มสัมปชัญญะเข้าไปในการรู้ไม่ใช่เพียงรู้ลมแต่รู้ตัวเองทั้งระบบเช่นตอนนี้นั่งอยู่ตอนนี้กายสงบหรือเกร็งตอนนี้ใจฟุ้งหรือไม่ตอนนี้กำลังตั้งใจเกินไปหรืออ่อนเกินไปสัมปชัญญะคือรู้แบบเข้าใจภาพรวมสัมปชัญญะในอิริยาบถฝึกขณะที่เราเดินยืนลุกนั่งหยิบของอาบน้ำขับรถพูดคุยวิธีง่ายมากก่อนทำสิ่งใดสังเกต1วินาทีฉันกำลังจะทำอะไรและกำลังรู้ตัวหรือไม่เพียงเท่านี้จิตจะเริ่มกลับมาอยู่กับปัจจุบันทันทีเหตุผลทางจิตวิทยาและเหตุผลตามหลักพุทธเหตุผลทางจิตวิทยาสมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์แอมมิกดาลาจะทำงานลดลงและสมองส่วนที่ควบคุมสติและเหตุผล prefrontal cortex จะทำงานเพิ่มขึ้นทำให้เราสงบคิดชัดและตัดสินใจดีขึ้นทันทีเหตุผลตามหลักพุทธเมื่อเรามีสัมปชัญญะเราจะเห็นว่ากายกำลังเคลื่อนไหวความคิดกำลังไหลอารมณ์กำลังก่อตัวสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นดับไปไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนถาวรนี่คือจุดเริ่มต้นของวิปัสสนาญาณแล้วท้ายสุดการฝึกในชีวิตประจำวันสั้นแต่ลึกก็มีสติระลึกได้และสัมปชัญญะรู้ตัวทุกครั้งที่เปลี่ยนอิริยาบถเช่นก่อนลุกให้รู้ก่อนเดินให้รู้ก่อนพูดให้รู้นี่คือคำสอนตรงจากพระไตรปิฎกขอลมหายใจเป็นฐานตลอดวันใช้ลมเป็นจุดกลับบ้านเมื่อใจฟุ้งกลับมาลม1ครั้งเมื่อเผลอกลับมาลม1ครั้งเมื่อโกรธกลับมาลม1ครั้งแม้เพียง 2-3 วินาทีก็เปลี่ยนคุณภาพจิตได้ตั้งเจตนาทุกเช้าให้ถามตัวเองว่าวันนี้อยากเป็นคนแบบไหนเป็นแบบสงบเป็นแบบเมตตาเป็นแบบมีสติการตั้งเจตนาทำให้สติและสัมปชัญญะทำงานตลอดวัน